วัสดีค่ะวันนี้เราก็มาโปรโมทชาแนลให้น้องให้คุณพิมพ์พระสุสลิมช็อปนะคะตอนนี้มีสมาชิก69คนค่ะน้องเขาชื่อเล่นชื่อแพทนะคะก้อนนี้นะคะมีคลิปวิดีโอมากมายเลยค่ะนะคะถ้าน้องสนใจก็กดดูได้นะคะโปรโมทชาแนลให้สกุชี่รีวิวสลามที่ขายค่ะโปรโมทชาแนลให้แพทรีวิวเที่ยวทางรถทางไปรถไฟสายมรณะสลามที่พามาเที่ยวนี่นะคะก็ถ้าสนใจก็เข้าไปกดดูได้นะคะแล้วก็ถ้าสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย